มันจะเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วยังหยุดไม่ได้ขายได้หมื่นได้หมด เจ้าก็เลยถือว่าได้เมื่อลุงจะบอกมันเป็นยอดระตัดอย่าถ่ายวิดีโอเยอะทำก็ไปเลยเด้ได้มาลำกว่าว้าวไม่ได้ยุ่ยใส่คุณไปได้1,000เที่ยวเอาตัวไปขายกันที่ไหนล่างก็ได้จะแจ้งตำรวจจับไม่ได้เล่นงานหนักเลยเอ้ยกิ๊บมันทำไงเนี่ยเมื่อกี้มันนอนนะสอบเสร็จแล้วเหรอคุณแม่ เดี๋ยวเร็วสอบเส ไม่ ร็จ ได้ แล้ว เมาหนักแม่ ยังไม่ได้กดปุ่นนะแม่ ไปก็อย่างจะทำเข้าไป ต้นเนี่ยนะคือว่านาเสือแต่มาก่อนถึงเป็นต้นตกแล้วซื้อกันดีกว่าเรา นี่687อยากจุดจังเลยนี่น่ะ ต้องหยุดดอกเก็บไปกินขนาดก้อนน้ำทิ้งก่อนพี่เบียร์นะที่มันเหลืออยู่อ่ะ ฮะ อันที่ดอกย้อนทิ้งก่อนน้ำทิ้ง เอาเร็วๆนี่เก็บนะปวดเรื่องมันเป็นเล็กก็ไม่รู้นี่ ไม่ต้องเสือกไม่บุ้งอย่าพึ่งกวาดลูกแม่ถูบไอ้นั่นก่อนลูกถูบยังไม่หมดเลยแล้วค่อยกวาดจะกวดได้ลูกกวดไปโดนแล้วไก่อันเดียวคนเดียวอันเดียวพี่เบียร์กวาดโอนเอาต้องโอ๊กมันก็ได้เด้อไก่อันเดียวคนเดียวอันเดียวพอกินหลายไม่ได้กูล้าง เที่ยงมื้อเนี่ยเที่ยงยัง